ท่ามกลางความเงียบสงัดยามค่ำคืนของหมู่บ้านกลางหุบเขาในจังหวัดอาเจอินโดนีเซียมีเสียงคำรามต่ำๆจากใต้พิภพเป็นเสียงของแผ่นดินที่กำลังฉีกขาดสิ่งที่เคยเป็นผืนดินทำกินไร่พริกและสวนกาแฟที่หล่อเลี้ยงชีวิตกำลังถูกบางสิ่งกลืนกินหายไปวันละ1 เมตรนี่ไม่ใช่ฉากในภาพยนตร์ภัยพิบัติแต่คือความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่กำลังเกิดขึ้นณวินาทีนี้เมื่อหลุมลึกขนาดมหึมาได้ขยายตัวจนกินพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลเปลี่ยนภูมิประเทศที่เคยเขียวขจีกลายเป็นหน้าผามรณะและที่น่ากลัวที่สุดคือมันกำลังคืบคลานเข้าใกล้ชุมชนที่มีลมหายใจของผู้คนนับพันเข้าไปทุกทีโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับภาพจากมุมสูงของโดรนที่บินเหนืออำเภออาเจกลางเผยให้เห็นภาพที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงด้านหนึ่งคือความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้และไร่สวนแต่อีกด้านหนึ่งกลับปรากฏรอยแผลเป็นขนาดใหญ่บนผิวโลกหลุมยุบหรือที่ในทางธรณีวิทยาเรียกว่าซิงค์โฮลแห่งนี้ไม่ใช่แค่รูเล็กๆบนถนนที่เราเคยเห็นในข่าวแต่มันคือหุบเหวขนาดมหึมาที่กินพื้นที่ไปแล้วกว่า18ไร่หรือประมาณ3เฮกตาร์ณเวลากลางเดือนกุมภาพันธ์ขณะที่เราจะทำคลิปนี้ขนาดของหลุมยุบตอนนี้เทียบเท่ากับสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐาน3สนามมาวางต่อกันความลึกของมันหยั่งลงไปถึง 60-80 เมตรเทียบเท่ากับตึกสูงระฟ้า20ชั้นขอบของหลุมไม่ได้เป็นวงกลมเรียบเนียนเหมือนกับหลุมยุบทั่วไปแต่มีลักษณะของการพังทลายเป็นแนวยาวคล้ายหน้าผาที่ถูกฉีกออกสิ่งที่น่าตกใจที่สุดไม่ใช่แค่ขนาดณปัจจุบันแต่คืออัตราเร่งของมันข้อมูลจากสำนักงานทรัพยากรพลังงานและแร่ธาตุแห่งอาเจระบุว่าหลุมยักษ์นี้ขยายตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละ1 เมตรทุกๆครั้งที่พระอาทิตย์ตกดินแผ่นดินจะหายไปอีก1 เมตรพร้อมกับเสียงดินสไลด์ที่ดังสนั่นหวั่นไหวสร้างความตระหนกให้กับชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านปอนด็อกบาเลกเกตอลที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนความไม่แน่นอนเพราะปากหลุมมรณะนี้อยู่ห่างจากชุมชนเพียงแค่400 เมตรเท่านั้นความหายนะครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนหากเราย้อนเวลากลับไปดูประวัติศาสตร์ของพื้นที่นี้เราจะพบความเชื่อมโยงระหว่างอดีตและปัจจุบันที่น่าสนใจและน่าตกใจไปพร้อมกันตามบันทึกของสำนักงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติหรือ BNBP ระบุว่าหลุมแห่งนี้เริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ 2000 แต่ในตอนนั้นมันเป็นเพียงหลุมขนาดเล็กที่ไม่มีใครให้ความสนใจมากนักจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวใหญ่และสึนามิในปี 2004 ซึ่งส่งผลให้โครงสร้างทางธรณีวิทยาในภูมิภาคนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงและขยับตัวจากปี 2004 แผ่นดินเริ่มส่งสัญญาณเตือนเป็นระยะถนนเส้นทางหลักที่เชื่อมระหว่างอำเภอเริ่มมีรอยร้าวจนกระทั่งในปี 2026 นี้เองที่สถานการณ์ทวีความรุนแรงถึงขีดสุดปัจจัยเร่งไม่ได้มาจากแค่แผ่นดินไหวในอดีตแต่ว่ามาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพายุฝนที่โหมกระหน่ำอย่างหนักในช่วงปลายปีต่อเนื่องถึงต้นปีทำให้ปริมาณน้ำมหาศาลไหลลงสู่ใต้ดินกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ปีศาจที่หลับไหลตื่นขึ้นมาอาละวาดอีกครั้งถนนสายหลักที่เคยใช้สัญจรเชื่อมต่อเมืองถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์บังคับให้ชาวบ้านต้องอ้อมเส้นทางไกลกว่า5 กิโลเมตรเกษตรกรในพื้นที่อาเจกลางกำลังเผชิญกับฝันร้ายที่เมื่อตื่นขึ้นตอนเช้าพื้นที่ทำกินของพวกเขาได้หายสาบสูญไปตลอดกาลโดยพื้นที่กว่า18ไร่นั้นไม่ใช่ที่ดินรกร้างแต่คืออู่ข้าวอู่น้ำไร่พริกไร่กาแฟและไร่มันฝรั่งที่กำลังรอการเก็บเกี่ยวร่วงหล่นลงสู่ก้นหลุมไปพร้อมกับความหวังเสียงสัมภาษณ์ของชาวบ้านสะท้อนความสิ้นหวังและความกลัวได้อย่างจับใจกลางคืนเราได้ยินเสียงคำรามพื้นดินสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวเรานอนไม่หลับเพราะกลัวว่าบ้านของเราจะเป็นรายต่อไปเกษตรกรรายหนึ่งให้ข้อมูลว่าเขาสูญเสียที่ดินไปกว่า2 เฮกตาร์หรือราว12ไร่คิดเป็นมูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านรูเปียห์พืชผลที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวกลายเป็นเพียงเศษซากที่อยู่ก้นเหว
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของภัยพิบัติแต่มันคือวิกฤตความมั่นคงทางอาหารและเศรษฐกิจของชุมชนเมื่อแหล่งรายได้หลักถูกทำลายผลกระทบระยะยาวจะตกอยู่กับครอบครัวเกษตรกรที่ต้องแบกรับหนี้สินและการสูญเสียอาชีพท่ามกลางวิกฤตยังมีเรื่องราวของความกล้าหาญและการแก้ปัญหาทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งสถานการณ์ที่บีบคั้นทำให้หน่วยงานรัฐต้องทำงานแข่งกับเวลาโดยเฉพาะการไฟฟ้าหรือ PLN ที่ต้องเผชิญกับโจทย์หินที่สุดครั้งหนึ่งหลุมยักษ์นี้ไม่ได้กินแค่ที่ดินเกษตรแต่มันรุกคืบเข้าหาเสาไฟฟ้าแรงสูงหรือ SUTT ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่จ่ายไฟให้กับจังหวัดอาเจกลางและพื้นที่ข้างเคียงระยะห่างเหลือเพียง 17-25 เมตรจากปากหลุมหากเสาต้นนี้ล้มลงไฟฟ้าจะดับวูบทั้งเมืองส่งผลกระทบต่อประชาชนนับหมื่นปฏิบัติการย้ายเสาไฟฟ้าจึงเกิดขึ้นท่ามกลางความเสี่ยงทีมวิศวกรและช่างเทคนิคต้องทำงานแข่งกับดินที่กำลังสไลด์ตัวพวกเขาใช้เวลาเพียง3 ชั่วโมงครึ่งในการติดตั้งทาวเวอร์ฉุกเฉินและย้ายสายส่งไฟฟ้าไปยังจุดที่ปลอดภัยกว่าซึ่งห่างออกไปประมาณ150 เมตรนี่คือตัวอย่างของการจัดการวิกฤตที่ต้องอาศัยทั้งความแม่นยำและความรวดเร็วเพื่อรักษาเสถียรภาพของระบบสาธารณูปโภคในขณะที่ธรรมชาติยังคงคุกคามอย่างไม่หยุดยั้งคำถามสำคัญที่หลายคนสงสัยคือทำไมแผ่นดินที่ดูแข็งแกร่งถึงยุบตัวลงได้ง่ายดายเช่นนี้กรมทรัพยากรธรณีและสำนักงาน DSDM ของอินโดนีเซียได้ไขปริศนานี้ว่าสาเหตุหลักมาจากลักษณะของชั้นดินในพื้นที่ซึ่งเป็นดินภูเขาไฟประเภทลูสทัฟหรือหินเท่าภูเขาไฟที่มีเนื้อร่วนซุยและมีรูพุนสูงคุณสมบัติของดินชนิดนี้เปรียบเสมือนฟองน้ำที่พร้อมจะดูดซับน้ำแต่ปัจจัยที่ทำให้เกิดหลุมยักษ์ไม่ใช่แค่ตัวดินแต่คือสิ่งที่อยู่ใต้ดินการสำรวจพบว่ามีโครงสร้างของถ้ำน้ำใต้ดินหรือโพรงธรรมชาติขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ลึกลงไปเมื่อฝนตกหนักและน้ำผิวดินไหลลงไปสะสมน้ำจะกัดเซาะโพรงนี้ให้ขยายกว้างขึ้นจนถึงจุดที่เพดานดินด้านบนรับน้ำหนักไม่ไหวจึงเกิดการพังทลายลงมาหรือที่เรียกว่า Cover Collapse Sinkhole ขณะที่สื่อและประชาชนทั่วไปเรียกว่า Sinkhole แต่ในทางธรณีวิทยาผู้เชี่ยวชาญจาก ESDM ระบุว่าเหตุการณ์นี้เป็นเดราการตาน่าการเคลื่อนตัวของดินหรือ Slow Moving Landslide ที่มีลักษณะคล้ายกับหลุมยุบเนื่องจากการกัดเซาะของน้ำใต้ดินลักษณะทางกายภาพคือการสไลด์ของหน้าดินลงไปในหุบเหวมากกว่าการยุบตัวตรงๆแบบหลุมยุบหินปูนทั่วไปต่างจากหลุมยุบตามธรรมชาติที่สวยงามอย่างเสี่ยวจ้ายเทียนเคิงในประเทศจีนซึ่งเกิดจากการละลายของหินปูนนับหมื่นปีสิ่งที่เกิดขึ้นที่อาเจคือส่วนผสมอันตรายระหว่างโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่เปราะบางกับปัจจัยกระตุ้นทางอุทกวิทยาที่รุนแรงและรวดเร็วหากดินคือจำเลยน้ำก็คือฆาตกรตัวจริงในคดีนี้การสอบสวนเชิงลึกพบว่านอกเหนือจากน้ำฝนตามธรรมชาติแล้วยังมีน้ำเสียจากชุมชนและระบบชลประทานที่ไม่ได้รับการจัดการที่ดีไหลลงสู่พื้นที่ดังกล่าวน้ำเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนกับน้ำมันหล่อลื่นที่แทรกซึมเข้าไปในเม็ดดินภูเขาไฟทำให้แรงยึดเกาะระหว่างเม็ดดินหายไปและเพิ่มน้ำหนักให้กับชั้นดินอย่างมหาศาลจนเกิดการสไลด์ตัวหรือแลนด์สไลด์ลงสู่โพรงด้านล่างนี่คือเหตุผลที่กระทรวงโยธาธิการต้องสั่งระงับการปล่อยน้ำทิ้งจากชุมชนลงสู่บริเวณดังกล่าวทันทีเป็นมาตรการเร่งด่วนเพื่อหยุดหรือชะลอการกัดเซาะของน้ำใต้ดินไม่ให้มันมีพลังทำลายล้างมากไปกว่านี้เมื่อภัยพิบัติขยายวงกว้างเกินกำลังของท้องถิ่นรัฐบาลกลางจึงต้องเข้ามามีบทบาทรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกระทรวงโยธาธิการและ BNPB ได้ลงพื้นที่เพื่อวางแผนรับมือแผนการกู้ชีพแผ่นดินแบ่งออกเป็นระยะเร่งด่วนคือการแบ่งทางน้ำและอุดรอยรั่วส่วนระยะยาวนั้นมีการเสนอใช้วิธีทางวิศวกรรมขั้นสูงเช่นกราวติ้งหรือการอัดฉีดน้ำปูนซีเมนต์ลงไปในชั้นดินเพื่อประสานรอยแตกและหยุดการไหลของน้ำรวมถึงการสร้าง cut off wall หรือกำแพงทึบน้ำใต้ดินเพื่อกั้นไม่ให้น้ำซึมเข้าสู่โซนอันตรายนอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยี GPR หรือ Ground Penetrating Radar และการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์มาใช้สแกนหาโพรงอากาศใต้ดินเพื่อทำแผนที่ความเสี่ยงที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่คือการต่อสู้ด้วยข้อมูลและวิทยาศาสตร์เพื่อเอาชนะพลังของธรรมชาติใต้ฝ่าเท้าที่เราเหยียบย่ำอยู่นั้นอาจไม่ได้มั่นคงถาวรเสมอไปทุกที่ล้วนมีความเคลื่อนไหวมีพลวัตและมีความเปราะบางซ่อนอยู่
การเคารพในธรรมชาติการวางผังเมืองที่สอดคล้องกับสภาพธรณีวิทยาและการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดเพียงทางเดียวครับ